น้ำท่วมอีสานจมบาดาลวอดวายลุงไปทำหออะไรกับเวรตาไลไอเถือกน้ำท่วมอุบลผู้คนไม่มีทางเลือกลุงกลับไปเชียร์ไอ้เมืองมันเสือกอะไรก็ไม่รู้เอาตัวอะไรเข้าไปเป็นนายก็ชอบคนประจบสอพลอทั้งเยินยอเชิดชูเอาอุลตร้าแมนเข้ามาแทนลุงตู่คงเป็นฮีโร่น่าดูอดสู้ประเทศกูมีน้ำท่วมอุบลต้องเห็นใจคนอุบลอย่าพึ่งไปสนกับไอ้คนอับปรีถ้าหากจริงใจต้องเร็วไวไปทันทีเราคนไทยมีน้ำใจไมตรีอย่ามัวแต่ห่วงศักดิ์ศรีถ้าต่อยตีไปทั่วกาลารวมส่งแรงใจให้พี่น้องอุบลเข้มแข็งอดทนคนทั้งปวงห่วงหาเหนื่อยจริงๆกับพวกฝูงลิงบ้าจงรีบไปซับน้ำตาให้พี่น้องเฮาชาวอุบลน้ำท่วมอุบลต้องเห็นใจคนอุบลอย่าพึ่งไปสนกับไอ้คนอับปรีถ้าหากจริงใจต้องเร็วไวไปทันทีเราคนไทยมีน้ำใจไมตรีอย่ามัวแต่ห่วงศักดิ์ศรีถ้าต่อยตีไปทั่วกาลารวมส่งแรงใจให้พี่น้องอุบลเข้มแข็งอดทนคนทั้งปวงห่วงหาเหนื่อยจริงๆกับพวกฝูงลิงบ้าจงรีบไปซับน้ำตาให้พี่น้องเฮาชาวอุบล